ครับตรวจสอบปึ๊บกามาใส่เซนเซอร์สอเทสเคสนะครับเครื่องมือหนึ่งทดสอบดูมาครบไหมยังไม่ครบเหมือนเดิมเครื่องมือ3อีกรอบหนึ่งรอจนกว่ามันจะเสร็จเครื่องมือบวก10ใช้เวลานานมากเลยนะครับก็ต้องรอให้มันเสร็จก่อนนะครับทดสอบอีกรอบนะครับว้าวออกแล้วเรียบร้อย เครื่องมือแล้วก็เลข1สตาร์ทเรียบร้อยครับทดสอบสั่งปิ้นครับบอครับเสร็จเรียบร้อยครับออกมาสวยงามดังเดิมเปรียบเทียบอันเก่านะครับสีเจิดขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ